คิดอะไรอยู่ข้าคิดว่าหูหยินผู้เท่าฉินตามใจลูกหลานตลอดนางทำเพื่อฉินอันตั้งมากมายเหตุใดถึงทำร้ายกันได้ลงคอเสียเบี้ยรักษาขุนเอาไว้ชัดเจนว่าเก็บฉินอันไว้ไม่ได้หากต้องการรักษาอนาคตฉินเซินจะปล่อยฉินอันมีชีวิตขึ้นศาลไม่ได้หากเป็นเช่นนั้นทำไมไม่ใช้วิธีที่เร็วกว่านี้ฉินอันไม่เพียงไม่ต้องขึ้นศาลยังทรมานน้อยด้วยสภาพของฉินอันตอนนี้หากเขาอยากตายก็ตายไม่ได้แถมมีชีวิตอย่างทรมานหากคนที่วางยาพิษไม่ใช่หูหยินผู้เท่าฉินเขาแค่ต้องการให้ฉินอันทุกข์ทรมานล่ะงั้นในจวนนี้ต้องมีคนที่เกลียดเขามากกว่าข้าแน่ก่อนหน้านี้ข้าเดาว่าฆาตกรฆ่าอนุ8เพื่อล่อหลิวชุนออกมาทำเพลิงวิญญาณเพื่อล่อให้พวกเราไปป่าไผ่ม่วงแล้วฆ่าหลิวชุนเพื่อโยงถึงการตายอนุหยางการตายของอนุหยางก็เพื่อเปิดเผยคดีศพก้นบ่อใช่ถ้าลองเอาเหตุและผลคดีมาเรียงใหม่แล้วก็คดีศพก้นบ่อเป็นสาเหตุของคดีทั้งหมดในบรรดาครอบครัวเหยื่อต้องมีคนรู้แน่คนที่เกิดในจวนตระกูลฉินอาจจะเป็นการแก้แค้นของครอบครัวเหยื่อเราต้องเรียกหาเหยื่อที่เป็นหญิงสาวให้เจอ13 ร่างโครงกระดูกหญิงสาวทั้งหมดมี13 ร่างซุยเหอช่วยข้าตรวจสอบกระดูกมือซ้ายขวาของ3 ร่างนี้หานิ้วที่มีรอยกระดูกงอกที่ปลายกระดูกครับเจอแล้วนิ้วหัวแม่มือซ้ายข้อนิ้วที่2มีร่องรอยกระดูกงอกอย่างชัดเจนสวรรค์ช่างมีตาจริงๆในที่สุดเราก็ทำให้อนุหยางได้พบกับบุตรสาวนางแล้วนายท่านแขนท่านบาดเจ็บเล็กน้อยอย่าขยับโรคแผลริมแขนติดต่อผ่านเลือดหวานซิ่งหยิบยาเจ้าค่ะขอโทษด้วยข้าทำตัวไม่เหมาะสมฉินอันยังไม่รู้สึกสำนึกผิดในสิ่งที่ทำไม่ว่าเป็นใครก็อยากฆ่าเขาทั้งนั้นแต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลให้ข้าทำผิดเจ้าเป็นคนอย่ากดดันตัวเองมากเกินไปบ่าวคารวะซื่อจือคุณหนูก้าวคุณหนูก้าวก่อนหน้านี้บ่าวบอกว่าจะมอบร่มใหม่ให้คุณหนูวันนี้เพิ่งเจอลายคล้ายกันที่ห้องเก็บของสีเข้ากันกับคุณหนูด้วยขอบคุณคุณหนูชอบก็ดีแล้วสีสันฉูดฉาดเช่นนี้จะเข้ากับข้าได้อย่างไรไม่ชอบก็โยนทิ้งไปยายต้องคิดมากกับร่มแค่คันเดียวไม่ใช่ว่าไม่ชอบเพียงแต่ข้าเพิ่งไว้ทุกเสร็จจึงไม่ควรใช้สีสันฉูดฉาดเช่นนี้นางไม่ใช่สาวใช้ที่หูหยินผู้เฒ่าไว้ใจที่สุดเหรอทำไมถึงลืมเรื่องนี้ไปได้ชัยเหอทำงานรอบคอบมาตลอดตามหลักแล้วไม่น่าจะบกพร่องแต่ว่า
สิ่งที่ข้าทำกับโจรตระกูลฉินช่วงนี้ นางทำกับข้าอย่างขอไปที มันก็ไม่ง่าย หากไม่ได้บังเอิญพบนางที่ป่าไผ่ม่วง เรื่องที่ปิดบ่อนน้ำอีกครั้ง ไม่แน่ว่าอาจปิดบังได้นานกว่านี้ ผู้หญิงผู้เฒ่าน่ะกังวลเรื่องบ่อน้ำนี่มา2 วันแล้วนี่เพราะเช้านี้แต่ท้าวหัวบอกว่าพอตรวจสอบเสร็จแล้ว ก็ให้ข้ารีบหาคนมาปิดบ่อน้ำนั้นทันที ปิดบ่ออีกครั้ง ปิดอีกครั้ง นี่น่าจะเป็นหินปราบปีศาจที่ใช้ปิดบ่อ ดูจากการขึ้นของตะไคร่แผ่นหินนี้น่าจะถูกเคลื่อนย้ายไปไม่นาน ที่นี่เป็นเขตห่วงห้ามโจรตระกูลฉินใครกันที่ว่างนัก มาย้ายหินปราบปีศาจออก เข้าว่า เราพลาดคดีแรกของโจรตระกูลฉินไป คดีเหรียญเย่เหรอ ไม่ใช่ คดีแอบย้ายหินปราบปีศาจไม่ว่าเป็นการตายของหลิวชุน หรือล่อเราค้นหาโครงกระดูกของแม่ลูกนางหยางฆาตกรต้องย้ายหินปราบปีศาจก่อนจึงลงมือได้ ดังนั้น การย้ายหินปราบปีศาจเป็นขั้นแรกเพื่อแก้แค้น องค์หญิงเก้าทั้งหมดนี้มันเพื่ออะไรกันแน่ เพื่อจะแก้แค้นไฉเหอ เป็นบุตรสาวอนุหยาง น้องหญิงเก้าข้าขอโทษ ต้องโทษที่เจ้าฉลาดเกินไป พี่ใหญ่ท่านอย่าทำผิดซ้ำอีกเลย ข้าไม่ผิด อย่าฆ่าเขานะ หวานซิ่ง อิงชีผู้ติดตามแม่ทัพปกป้องช้าไปคนหนูก้าวโปรดลงโทษด้วย มีไฟไหม้ไฟไหม้ศาลบรรพชนไฟไหม้แล้ว สารบรรพชน ผู้หญิงผู้เฒ่ายังอยู่ในศาลบรรพชน แย่แล้ว ใช่เหรอใช่เหรออยู่ไหน ใช่เหรอ หวานซิ่ง ช่วยกันหน่อยแล้วเข้าไฟไหม้ไฟไหม้มา ช่วยกันหน่อยเร็วโอ้ยเข้าเร็วเข้าดับไฟ ช่วยด้วยไฟไหม้หมดแล้วรีบมาช่วยทีไฟไหม้หมดแล้วเร็วเข้ามาช่วยกันหน่อยรีบดับไฟแล้วรีบดับเลยไฟไหม้หมดแล้วยืนนิ่งสิไปตักน้ำมาเร็วเข้าไป ขอรับเร็วเข้ารีบไป ดับไฟดับไฟเร็ว สารรดน้ำมันจากต้นอูถัง สารน้ำไปก็ไร้ประโยชน์ อยู่จะไปช่วยอะไรรีบคิดหาวิธีสิ ใช่เหรอทำไมไม่ช่วยคนใช่เหรอล่ะ ตอนนี้ไฟ ทำไม แร ไม่ ง ไป เกิ ช่วย น ค ไป น เขาไปไม่ได้หรอกนะ ฉินอันเดรัจฉานข่มเหงน้องสาวข้าดูหมิ่นแม่ข้าเผาพ่อข้าตายทำครอบครัวข้าพังพินาศ
ส่วนนางหลิวอนุ8ทำให้แม่ข้าต้องกระโดดบ่อเพราะบ้านหลิวชุนเขาคิดฆ่าคนตายเป็นสมุนคนชั่วหูหยินผู้เท่าปากว่าตาขยิบข้าคือนางหยางไฉเหอได้เข้ามา ในจวน5 ปีถึงได้ชำระแค้นเลือดแล้ววันนี้ ข้าจะให้ฉินอเดชตระกูลฉินสูญสิ้นทายาทข้าตายก็ไม่เสียใจ ไปเถอะ ดูแลให้ดี ข้าขอโทษ ฉันธัญญา ธัญญา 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 นางตายซะแล้ว ทำไมต้องทำเช่นนี้ฮะทำไมต้องทำเช่นนี้ด้วยเล่า ระหว่างศัตรู จะถามหาเหตุผลกันทำไม แต่ภรรยาและลูกข้าบริสุทธิ์ ใครใช้ให้แซ่ชินเล่า ข้าแก้แค้นให้เจ้า ข้าฆ่าคนเพื่อเจ้า เจ้าหลอกข้าทำไม หรือว่า ระหว่างเราล้วนเป็นเรื่องโกหก โกหกทั้งนั้น ทุกอย่างเป็นเรื่องโกหก ข้าหลอกเจ้าตั้งแต่แรกแล้ว ในใจของข้า เจ้าเป็นลูกชายของศัตรูของข้ามาโดยตลอด ถ้าจะให้เจ้ามองดูพ่อเจ้ากลายเป็นศพเน่าเละกับตาตัวเอง แล้วลงนรกไปพร้อมกับข้า ไม่ ไม่ เจ้าหลอกข้าอย่างนั้นเหรอ บอกมาว่าเจ้ารักข้าใช่ไหม เจ้ารักข้าใช่ไหม รักข้าใช่ไหม เจ้ารักข้าใช่ไหม จะพูดมาว่าเจ้ารักข้าพูดสิจะพูดสิ 如果我的眼泪会说话。
เมื่อก่อนเห็นฉินเชิญเป็นผู้ชายผู้สง่างาม ไม่คิดว่าจะทำเรื่องเช่นนี้ได้ เขาฆ่าคนไปถึง3 คน เดิมทีคิดว่าเขาคงไร้เมตตาแล้ว ไม่คิดว่าสุดท้ายแล้ว จะช่วยภรรยาและลูกก่อน ใจมนุษย์ซับซ้อนยากแท้อย่างถึง เดิมทีชัยเหอเคยเป็นเหยื่อ สุดท้ายกลายเป็นผู้ลงมือโหดเหี้ยมเย็นชา ฉินเชิญฆ่าคนและบิดาเพราะเห็นแก่ตัว แต่สุดท้ายก็คงมีความรักต่อลูก บัดนี้พวกเขาจมทะเลเพลิงพร้อมกัน ความรักความแค้นในชาตินี้ก็ยากที่จะแยกได้ เฮ้ย เรื่องที่โจรตระกูลฉินเหลือเชื่อจริง ๆ ไม่แปลกใจเลยที่ผู้เจ้าไม่สนใจข้า แต่ตัวการและผู้คบคิดตายกันหมด คดีนี้ก็ถือว่าคลี่คลายแล้ว เสียวหวานก็มีเวลามาอยู่กับข้าแล้วสิ จวนฉินต่อไปน่าเป็นห่วง ย่อมส่งผลกระทบถึงนาง จะเอาเวลาที่ไหนมาเล่นกับเจ้า จะกลัวอะไร นี่ หรือเจ้าย้ายมาอยู่กับข้าดีไหมข้าจะได้ร่วมไขคดีด้วย ขอบพระคุณท่านหญิง แต่ตอนนี้จวนฉินเสื่อมเสียชื่อเสียงข้าไม่อาจให้ท่านถูกว่าร้ายได้ ข้าไม่กลัว ใครกล้าว่าร้ายเจ้า ข้าจะเอาแส้ฟาดที่เอง คุณหนูเก้า หากตระกูลฉินล่มสลาย เจ้าได้คิดไหมว่าจะไปที่ใด ตอนนี้ข้ายังไม่มีใจคิดเรื่องพวกนี้ กรอข้ารับตำแหน่งกรมอาญา เจ้ายินดีช่วยข้าได้หรือไม่ ข้ายังร่วมสืบสวนทุกคดีกับท่านด้วยได้หรือไม่ ขอเพียงข้าทำได้ล้วนเข้าร่วมได้ ข้ายินดียิ่งนัก เยี่ยมไปเลย ข้าไปด้วย เฮ้ยวันๆเอาแต่กินเล่นทำไมถึงได้มีคนน่ารำคาญอย่างเจ้าด้วย ปล่ นะ อยข้านะทำไมต้องถึงมือหนักเช่นนี้เล่า มาหากินกันต่อมาเรื่องนะ ช่วยคนได้ อัจฉริยะ อัจฉริยะและเจ้าคือสิทธิ์น้องเล็ก สิพี่ จะไปขายข เฮ้ อง ยสิทธิ์น้องเล็ก เป็นเจ้าจริงด้วยสันเอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยว เขาเป็นใคร อ๋อเขาน่ะเหรอ เขาเป็นศิษย์พี่ของคุณหนูจางหุบเขาราชาโอสถ ปกติไม่เคยออกไปไหน เอาแต่รักษาคนไข้ชอบพูดจาแบบวกไปวนมา ซื่อจืดอย่าถือสาเจ้าค่ะ สิทธิพี่ได้ ไปเถอะ เจ้าค่ะ เฮ้ยอะไรกันเล่า ทำอะไรนะ นี่อยากขยับ อะไร นะ เหรอ สิพี่น้องสนิทกันเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ให้เจ้าสองชั่วยาม ไปสืบประวัติของสิทธิพี่ให้ข้า ขอรับ ในชีวิตได้ วันนี้มาเพื่อกราบทูลลาพระองค์โดยเฉพาะ พระองค์วางใจไม่ต้องห่วงหม่อมฉัน เมืองหลวงน่ะหนทางยาวไกล อีกทั้งนิสัยคนก็ซับซ้อน ไปถึงที่นั่นไม่มีใครที่รักเจ้าจริง ๆ จะไม่ให้ข้าเป็นห่วงได้อย่างไร รอร่างกายพระองค์หายดีไปเยี่ยมหม่อมฉันก็ได้ฟูหลิง นี่คือตำรับยาของพระองค์เพคะ กินยาให้ตรงเวลาทุกวันทำจิตใจให้แจ่มใส เดินเหินเยอะๆ ร่างกายต้องแข็งแรงขึ้นแน่นอน คนหนูก้าวมีน้ำใจแล้ว ท่านแม่ไม่ต้องเป็นห่วงข้าจะไปเตรียมของใช้ส่วนตัวเดี๋ยวนี้ ถึงเมืองหลวงแล้วไม่ต้องเกรงใจผู้อื่น ด้วยความสามารถและนิสัยคนหนูก้าวและสถานการณ์จนฉินในตอนนี้ เมื่อกลับเมืองหลวงอนาคตต้องดีขึ้นแน่นอน บุรุษที่จงยงโหเล็งเอาไว้มีคนไหนบ้างที่อนาคตดีนางหนูก้าวจำไว้หากลุงใหญ่เจ้าจับคู่ให้เจ้าลวกเจ้าต้องสู้ ไม่ต้องสนใจว่ากตัญญูไหม หากเจอเรื่องยากลำบากจริงๆอย่าลืมส่งคนมาบอกข่าวอย่างน้อยต่อหน้าฮ่องเต้และไทเฮาข้าก็ยังมีหน้ามีตาบ้าง ขอบพระทัยพระปิตุฉา ทำไมเสียวหวานต้องไปด้วย
ข้ามีสหายอย่างนางคนเดียว นางไปแล้วจะทำยังไงล่ะ หนิงงอแงอีกแล้วนะ นั่นบ้านใหญ่ของตระกูลฉิน เป็นลุงแท้ๆของนาง พวกเราไม่ได้เป็นญาติเขาพูดอะไรไม่ได้หรอก ท่านย่า ท่านพ่อ ท่านแม่ ข้ามีเรื่องจะพูด ข้าอยากแต่งงา หาน กท่านย่าอยากปกป้องคุณหนูก้าวก็ไม่ยาก ข้ามีวิธีหนึ่ง วิธีอะไร ท่านย่าท่านอาสะพ้ยเห็นคุณหนูก้าวเหมือนลูกหลานแท้ๆสู้ให้พวกท่านรับคุณหนูก้าวเป็นบุตรสาวบุญธรรม แบบนี้ท่านย่าไม่เพียงได้หลานสาวเพิ่มจงยงโหก็ไม่อาจก้าวก่ายการแต่งงานคุณหนูได้ เหมือนได้ประโยชน์2 ต่อ เสียวหวานก็เป็นน้องสาวแท้ๆของข้าสิ เอ้ยข้าว่าท่านโห หูหยิน พวกเจ้าคิดเห็นอย่างไรบ้าง เจ้าเจ็ดเนี่ยเคยพูดเรื่องนี้กับข้านานแล้วข้าย่อมดีใจอยู่แล้วหูหยินคิดเห็นอย่างไรบ้าง เห็นด้วยเจ้าค่ะ ดี พระปิตุชา วันนี้ต้องฟังข้าทุกอย่างนะ ไม่จำเป็นต้องจัดงานเลี้ยงใหญ่โต แค่เชิญเจ้าเมืองหัวมาเป็นพยานให้กับพวกเรา พรุ่งนี้ท่านโหกับหูหยินจะมีบุตรสาวบุญธรรมเพิ่ม และต่อจากนี้ไปข้าก็จะมีหลานอีกคนหนิงกับชิงก็จะมีน้องสาวเพิ่ม จากนี้ทั้งทุกข์สุขเกียรติยศจะผูกพันกับจวนโหเราตลอดไป ขอบพระทัยพระปิตุชา เสียวหวานเยี่ยมไปเลยจะเป็นน้องสาวของข้าแล้ว นะข้าจะสอนว่าแขนเสื้อใช้อย่างไร เสียวหวานต้าหวานอะไรล่ะ เจ้าน่ะ ควรเรียกว่าน้อง หญิงสี่ เจ้าค่ะ น้อง หญิงสี่ ขอบคุณพี่หญิง เจ้าเด็กคนนี้นี่ พี่มอบแต่ของมีค่า อย่างเช่นแท่น ฝนหมึกหรือตำราวิชาการแพทย์ มีแต่พี่หญิงอย่างเจ้า ที่มอบอาวุธมีคม จะเป็นไรไป น้องหญิงสี่เนี่ยเป็นคนที่ทำการใหญ่ ต้องมีอาวุธลับป้องกันตัว และเอาชนะศัตรูถึงจะเข้าท่า หนิงคิดได้รอบคอบนัก ยังไงหวานก็เป็นสตรีอ่อนแอ อยู่ข้างนอกคนเดียวจำเป็นต้องเรียนรู้วิธีปกป้องตัวเอง พี่รอง ข้าไปนะ อ๋อน้องหญิงก้าวน้องหญิงก้าวข้าไร้สามารถหลายปีมานี้เก็บมาได้แค่เนี้ยอย่ารังเกียจเลย พี่รอง หมายความว่าไง ชินเซียงมีแค่แม่คอยปกป้อง ชินซวงแม้จะด้อยกว่า ก็คงไม่ถูกรังแกนัก มีแต่เจ้าอยู่เมืองหลวงโดยไม่มีที่พึ่ง เงินพวกนี้เจ้าไว้ใช้ในยามฉุกเฉินเถอะเอานี่ แค่นี้ก็พอแล้ว ถือว่าเป็นค่ารักษาที่ท่านให้ น้องหญิงก้าว พี่รอง ตอนนี้เรือน3ต้องพึ่งท่านแล้ว ไม่ว่าจะเป็นลูกภรรยาเอกหรืออนุ ในใจของข้า ท่านก็ยังเป็นพี่รองเสมอ น้องหญิงก้าว
ข้าไม่ทำให้เจ้าขายหน้าแน่นอน ข้าไปแล้ว ท่านพ่อ ท่านแม่ ในที่สุดลูกก็ได้เข้าเมืองหลวงแล้ว ไม่ว่าคนทำร้ายพวกท่านจะมีอำนาจมากเพียงใด ลูกก็จะพยายามสุดความสามารถเพื่อล้างมลทินให้ ใครก็ได้ มีคนขโมยสมุนไพร นี่ ใครก็ได้ เสี่ยวซุงจือ พี่ใหญ่ซุนมีขโมย เกิดอะไรขึ้น ขโมยสมุนไพรที่ในท่านปลูกถูกโจรทำลายหมดแล้วอาตองรู้เข้าต้องตำหนิข้าแน่ แล้วโจรล่ะ ข้าตามไม่ทันหนีข้ามกำแพงไปแล้ว พาข้าไปดูหน่อย ขอรับ อยู่ตรงนั้นน่ะอยู่ตรงนั้น แรงนี้เหรอแรงนี้ ใช่ นี่ คนผู้นั้นไม่ได้มาเก็บสมุนไพร ข้าเห็นกับตาว่าเขาก้มตัวอยู่ตรงนั้น ไม่ขโมยแล้วทำอะไรล่ะ ถ้ามาขโมยสมุนไพร อย่างน้อยก็ควรจะเอาสมุนไพรไปบ้าง แต่สมุนไพรในแปลงกลับถูกเหยียบจนล้มลง ดูจากรากแล้ว ไม่มีการถอนหรือการเก็บเกี่ยวใด หืม ตอนเจ้าเห็นเขาอาจเพิ่งปีนกำแพงลงมากำลังลุกขึ้นไม่ใช่ก้มตัวลง สิทธิ์น้องเก่งจริงๆมิน่าเจ้าหนูแซ่เยียนนั่นถึง สิทธิพี่ อ๋อ ได้ เจ้าเห็นหน้าผู้นั้นชัดไหม ข้าเห็นไม่ชัด พอข้าตะโกนเขาก็หนีเตลิดออกไปเลย เกิดอะไรขึ้นเหรอฮะ อาตง มีโจรเข้ามาที่นี่ต้องเพิ่มคนลาดตระเวนโดยเร็ว คุณหนูฉินคิดรอบคอบ พอหน้าหนาว คนจนในเขามีชีวิตที่ยากลำบาก ระวังให้มากขึ้นก็พอ ทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่เช่นนี้ทำหูหยินตกใจจะทำยังไง อาตงข้าผิดไปแล้ว ขอเพียงให้ข้าได้กินข้าว ท่านจะลงโทษอย่างไรก็ได้ เด็กคนนี้นี่มาลุกขึ้นเร็วลุกขึ้นเร็ว ข้าผิดไปแล้ว ได้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว จะไม่ให้เจ้ากินข้าวได้อย่างไร ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัว ขอรับ เขามาจากครอบครัวยากจนที่นายน้อยรับมา กลัวความหิวโหยมาก่อนอ๋อนี่ก็เย็นแล้ว คุณชายซุนรบกวนท่านพาคุณหนูฉินกลับไปหน่อยนะ อีกสักครู่ป้าหลินก็คงจะนำอาหารไปส่งที่เรือนขอรับ ขอบคุณอาตง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปกันเถอะ คุณหนูท่านหญิง อาหารเช้าพร้อมแล้วใช่ค่ะ ดี สิทธิ์น้องเล็กแก้แล้วเกิดเรื่องใหญ่แล้วเสี่ยวซุงจือถูกฆ่าตายแล้ว จด เบื้องต้น พวกเคราะห์ร้าย เสี่ยวซงจือ16 ปีโดยประมาณ จากสีของคราบเลือดที่เห็น เสียชีวิตประมาณ3 เกินของยามโฉมจากท่าตอนสิ้นใจของผู้เคราะห์ร้าย คนร้ายน่าจะกดเขาไว้กับกำแพง และฟันแขนขา จากรอยบาดแผลที่ขา คนร้ายน่าจะอยากฟันแขนให้ขาดด้วย แต่คมมีดทื่อลง แขนเลยไม่ถูกตัดขาด ที่ทำให้เสียชีวิตคือถูกแทงที่หน้าอก ไม่พบอาวุธในที่เกิดเหตุ ดูจากรูปร่างของบาดแผล อาวุธ เป็นของมีคมยาวที่ทั้งฟันและแทงได้ตีอย่างหยาบๆคล้ายกับ
มีดผ่าฟืน คนร้ายคงไม่ใช่คนบ้าที่สนุกกับการฆ่าอย่างทารุณนะทำไมถึงอาฆาตต่อเสี่ยวซงจือมากมายเช่นนี้ ต้องตรวจสอบสาเหตุการก่อเหตุอีกครั้ง สิทธิพี่ช่วยสั่งคนล้อมบริเวณนี้ไว้ก่อนเฝ้าไว้ตลอด รอทางการมาตรวจสอบแล้วค่อยเก็บศพ วางใจได้ ยังหาอาวุธสังหารไม่พบ คนร้ายมีโอกาสจะลงมืออีกครั้ง ตรวจสอบครั้งนี้ต้องหาสาเหตุว่าทำไมผู้ตายออกมาโรงเก็บของตอนดึก ใช่จบไปชัดเจนหรือยัง ท่านก้าวเช็ดเสร็จแล้วขอรับ ดี จะเสร็จแล้วก็ไปสิ จด เร็วจดให้ชัดเจนขอรับ มีรอยถลอกที่แก้มซ้าย ไหล่ขวาล้มไปด้านหลัง มีรอยถลอก อกและท้องมีรอยฟกช้ำกับรอยแทง หัวเข่า และที่หน้าแข้งมีรอยฟกช้ำกับรอยถลอก ฝ่ามือทั้งสอง มีรอยบาดแผล ที่ข้อมือขวา มีรอยเลือดค้ำ